กระโดดไกลระดับ1 กิโลนะครับเด็กชายเอกลินวงศ์งามครับผมโอ้โหสุดยอดมากเลยค ต่ รั อบ ไปจะให้รางวัลนะครับสำหรับนักกีฬากระโดดไกล1 กิโลนะครับได้รางวัลได้ลำดับแชมป์ระดับประเทศนะครับขอให้รางวัลได้เลยครับผมครับ